เคยเป็นไหมครับดูหนังเรื่องเดียวกับเพื่อนแต่พอดูจบกลับคุยกันคนละเรื่องหรือฟังเพลงเดียวกันแต่ละคนกลับรู้สึกไม่เหมือนกันทั้งที่สิ่งที่เราเห็นก็เหมือนกันสิ่งที่เราได้ยินก็เหมือนกันแล้วอะไรล่ะที่ทำให้เรารับรู้ต่างกันคำถามนี้แหละครับคือจุดเริ่มต้นของโชว์ปี 2026 จาก Carolina Cloud กับโชว์ที่มีชื่อว่า The Dolls of Perception หลายคนอาจคิดว่าชื่อนี้ตั้งมาให้ฟังดูเท่แต่จริงๆแล้วมันมีที่มานะครับ The Dolls of Perception คือชื่อหนังสือของ Aldous Huxley ซึ่ง Huxley ก็หยิบชื่อนี้มาจากประโยคของกวีชาวอังกฤษวิลเลียมเบลกที่เขียนไว้ว่า If the dolls of perception were cleansed everything would appear to man as it is infinite หรือแปลประมาณว่าถ้าประตูแห่งการรับรู้ของเราถูกเปิดออกทุกสิ่งจะปรากฏอย่างที่มันเป็นไร้ขอบเขตประโยคนี้ไม่ได้กำลังบอกว่าโลกเป็นยังไงแต่มันกำลังชวนให้เราตั้งคำถามว่าสิ่งที่เราเห็นทุกวันมันคือทั้งหมดแล้วหรือยังถ้าไปอ่านข้อมูลของ Carolina Cloud จะเห็นว่าพวกเขาพูดถึงอยู่3คำตลอด perception awareness และ connectedness หรือก็คือการรับรู้การตระหนักรู้และการเชื่อมโยงสิ่งที่ผมชอบก็คือ Cloud ไม่ได้พยายามบอกเราว่าโชว์นี้ต้องตีความแบบนี้นะเขาแค่ชวนให้เราเปิดใจแล้วปล่อยให้การแสดงค่อยๆพาเราไปเองอีกอย่างหนึ่งที่ผมชอบมากของโชว์นี้คือการเลือกเพลงปีนี้ Carolina Cloud ไม่ได้เลือกเพลงจากยุคเดียวเท่านั้นแต่เลือกเพลงจากหลายช่วงเวลาของประวัติศาสตร์ดนตรีเริ่มจากดนตรียุคเรเนซองส์และบาโรกผ่านอับราซันและ Agrarian Fantasy ก่อนจะค่อยๆพาเราเข้าสู่ดนตรีร่วมสมัยด้วย Extreme Makeover จากนั้นก็ค่อยเปลี่ยนอารมณ์อีกครั้งด้วยเพลงของวง The Dolls ทั้ง Break on Through People Are Strange Riders on the Storm และ The End ก่อนจะปิดท้ายด้วย Original Music ที่แต่งขึ้นเพื่อโชว์นี้โดยเฉพาะเพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งรีบหาความหมายของแต่ละเพลงแต่ลองฟังดูว่าเพลงแต่ละเพลงกำลังพาเราเดินไปทางไหนเบื้องหลังของโชว์นี้ก็ยังคงเป็นทีมงานหลักของ Carolina Cloud ทั้ง Blast, Percussion, Visual และ Color Guard ซึ่งเป็นทีมที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของวงมาตลอดหลายปีอีกอย่างที่หลายคนน่าจะสังเกตเห็นตั้งแต่แรกก็คือยูนิฟอร์มปีนี้ Carolina Cloud เปลี่ยนมาใช้โทนสีม่วงน้ำเงินและชมพูแบบไล่เฉดทำให้ภาพลักษณ์ของวงดูแตกต่างจากหลายปีที่ผ่านมาก่อนดู Carolina Cloud ปีนี้ผมอยากชวนทุกคนลองสังเกตอยู่3เรื่องแรกลองฟังว่าดนตรีค่อยๆเปลี่ยนผ่านจากยุคหนึ่งไปสู่อีกยุคหนึ่งยังไงเรื่องที่2ลองดูว่าดนตรีภาพและการเคลื่อนไหวช่วยกันเล่าเรื่องยังไงและเรื่องสุดท้ายพอจบโชว์แล้วลองถามตัวเองดูว่าถ้าได้ดูอีกครั้งคุณจะรู้สึกแบบเดิมอยู่ไหมเพราะสุดท้ายแล้ว The Dolls of Perception อาจไม่ได้กำลังพาเราไปหาคำตอบแต่มันกำลังชวนให้เรามองสิ่งเดิมในมุมที่ต่างออกไปหวังว่าคลิปนี้จะช่วยให้คุณรู้จักโชว์นี้มากขึ้นก่อนที่การแสดงจะเริ่มแล้วพบกันใหม่ในฟอร์โน้ตตอนหน้าครับ